you might need to sleep belt when I'm riding. I'ma leave it open like a door, come inside it.Baby, you might need a seat belt when I ride it. ที่รักเธออาจจะต้องคาดเข็มขัดนะตอนฉันขยมนะ I'ma leave it open like a door, come inside it. ฉันจะเปิดมิจิฉันอ้าไว้เหมือนเปิดประตูเธอเข้ามาได้เลยนะเสร็จไหมก็ได้แตกไหมก็ได้นะจ๊ะเฮ้ยแรงเวอร์Even though I'm wifey, you can hit it like a side chick. แม้ว่าฉันน่าจะเป๊ะปังดั่งภรรยานะคะแต่เธอจะเอาฉันเหมือนกับเอากับชูก็ได้นะ Wow. Don't need no side chick, no. ถ้าเธอเอาฉันแบบเลิศๆเนี่ยนะฉันไม่ต้องการใครอีกแล้วค่ะฉันไม่ต้องการ side chick แล้วจ้ะฉันต้องการแค่เมนดิกอันเดียวก็พอแล้วค่ะเออสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตานะคะจะมาแปลเพลง34 plus 35นะคะของ Ariana Grande กันนะคะคนขอมาเยอะมากดูจ้ะเพลงนี้ก็จะแบบทะลึ่งทะเลนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ You might think I'm crazy The way I've been cravingYou might think I'm crazy. เธออาจจะคิดว่าฉันน่ะบ้า The way I've been craving. ที่ฉันน่ะวุ่นวายเลี่ยนงุนขนาดนี้นะคะเลี่ยนงุนก็คือภาษาลูแปลว่าเงียนนั่นเองค่ะ If I put it quite plainly, just give me them babies. If I put it quite plainly, ถ้าจะให้ฉันพูดตรงๆแล้วก็นะ Just give me them babies. เรามาทำลูกกันเถอะ So what you doing tonight?So what you doing tonight? คืนนี้เธอทำอะไรล่ะจ๊ะ Better say doing you right. ควรจะตอบว่าทำกับฉันสักดีๆนะเอ้ยมีการถามเองตอบเองแล้วหนึ่ง Watching movies but we ain't see a thing tonight. ดูหนังกันแต่ว่าคืนนี้ก็คงไม่ได้ดูหนังจริงๆหรอกตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเวลาผู้ชายชวนไปห้องไปดูแมวที่ห้องเราไหมเอ้ยจะให้กูไปดูแมวจริงหรือไปดูอะไรเออภาษาฝรั่งเขาก็จะแบบ Netflix and chill อะไรอย่างงี้ก็ไปดู Netflix ที่ห้องเราไหมเฮ้ยจะไปดูห้องเธอทำไมห้องฉันก็มีถ้าจะไปดูห้องเธอฉันไปดูอย่างอื่นดีกว่าปะซึ่งประโยคนี้เนี่ยในเพลง Moonlight นะคะก็มีท่อนร้องว่านั่นแหละความหมายเดียวกันนะคะ I don't wanna keep you up ฉันไม่อยากให้เธอต้องอดหลับอดนอนนะ But show me can you keep it up แต่ทำให้ฉันดูทีว่าเธออะไหวไหมเออคำว่า keep you up แปลว่าทำให้เธอไม่หลับไม่นอนทางตานั่นเองก็คือแบบอยู่โยงอะไรอย่างนี้นะคะ keep it up เนี่ยแปลว่าตามให้ไหวทำต่อไปอย่างไม่ลดละเออแบบตามฉันมานะแบบถ้าเราวิ่งนำคนอื่นมา keep it up นะตามให้ไหวนะอะไรอย่างนี้นะคะ Cause then I'll have to keep you up So maybe I'mma keep you up Cause then I'll have to keep you up ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องทำให้เธอตื่นแล้วล่ะ Shit maybe I'mma keep you up boy อุ๊ยตายฉันอาจจะทำให้เธออดหลับแล้วล่ะพ่อหนุ่ม I've been drinking coffee ฉันดื่มกาแฟมาเรียบร้อยละไม่หลับแน่นอนจ้ะคึกแน่นอน And I've been eating healthy แล้วฉันก็ทานแต่อาหารดีๆ Fit มาพร้อมเวอร์แล้วนะคะ Fit พร้อมเวอร์ You know I keep it squeaky เธอก็รู้ว่าฉันน่ะล้างไม่เอี่ยมแน่นอนคำว่า squeaky นะคะก็แปลว่าสะอาดสะอาดนั่นเองค่ะ Saving up my energy เก็บแรงมาแล้วด้วยเต็มที่จ้าเอ้ยเขาแบบเตรียมตัวพร้อมเวอร์คืนนี้สึกหนักจ้า Can you stay up all night? Fuck me till the daylight Can you stay up all night? เธออยู่โยงทั้งคืนได้ไหม Fuck me till the daylight เอาฉันจนเช้าเลยนะ 34 35 อันนี้ไม่ใช่เชบานะคะสูงร้อยกว่าชอบไหมคะไม่คะผู้ชายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่หมายถึงว่า34 35บวกกันได้เท่าไหร่69ป่ะไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์หรอกนะคะแต่จริงๆหมายถึงท่าฉันอยากจะแบบว่า69กับเธอทั้งคืนเลยจ้า Can you stay up all night Fuck me till the daylight 34 35Drink it just like water.
เธอดื่มน้ำฉันฉ่ำเหมือนมันเป็นน้ำดื่มเลยนะตรงนี้นะคะเราได้ยินกันบ่อยมากเพราะว่าเพลงที่ตาแปรเนี่ยหลายเพลงก็เป็นเพลงแบบว่า4088นะคะมันจะมีสำนวนที่เรียกว่าแบบ pussy like water แปลว่าจิ่มฉ่ำสะอาดสะอ้านไม่คาวก็คือกลิ่นดีมากเบิร์นแล้วสะอาดเหมือนดื่มน้ำไม่ได้บอกว่ามันจืดนะแต่แบบรสดีรสเด็ดสะอาดสะอ้านไม่คาว who wrote นั่นเอง you say it tastes like candy เธอบอกว่ารสชาติมันหวานเหมือนลูกอม Can you keep it up? Yeah. Cause then I'll have to keep you up. So maybe I'ma keep you up. But I've been drinking coffee. Yeah, I've been drinking coffee. And I've been eating healthy. And I've been eating healthy. No one eats wiki. Yeah. Saving up my energy. Yeah, yeah, yeah. Can you stay up all night? All night. Fuck me till the daylight. 34-35. Can you stay up all night? Fuck me till the daylight. Baby you might need a seat belt when I ride it ที่รักเธออาจจะต้องคาดเข็มขัดนะตอนฉันขยมนะ I'm gonna leave it open like a door come inside it ฉันจะเปิดมิจิฉันอ้าไว้เหมือนเปิดประตูเธอเข้ามาได้เลยนะอันนี้เป็นการเล่นคำด้วยนะคะที่บอกว่า come inside ไม่ได้หมายถึงว่าเข้ามาได้อย่างเดียวแต่ว่าเล่นคำกับคำ cum ที่แปลว่าเสร็จ huh? เสร็จในก็ได้แตกในก็ได้นะจ๊ะเฮ้ยแรงเวอร์Even though I'm wifey, you can hit it like a side chick. แม้ว่าฉันจะเป๊ะปังดั่งภรรยานะคะแต่เธอจะเอาฉันเหมือนกับเอากับชูก็ได้นะเวลาเอากับชูจะเอาแรงมันกว่าอะไรนี้แต่แบบว่าถึงแม้ว่าฉันจะเลิศดั่งภรรยาหลวงแต่เธอจะเอาฉันเหมือนเอากับแบบอีหนูแบบแรดๆก็ได้นะจ๊ะ Don't need no side chick, no ฉันไม่อยากได้จู่ใครอีกแล้วไม่อ่ะคำว่า side chick เนี่ยหมายถึงว่าชู้หรือว่ากิ๊กเวลาเรามีแฟนอยู่แล้วหรือเรามีภรรยามีอะไรเงี้ยอยู่แล้วเรามีอีกคนเนี่ยเขาจะเรียก side chick นั่นเองหรือว่าถ้าหยาบๆเขาก็จะเรียก side bitch นั่นเองนะคะซึ่งในทางเดียวกันคำว่า side dick ก็คือหมายถึงผู้ชายอีกคนนึงแบบถ้าเธอเอาฉันแบบเลิศๆเนี่ยนะฉันไม่ต้องการใครอีกแล้วค่ะฉันไม่ต้องการ side dick แล้วจ้ะฉันต้องการแค่ main dick อันเดียวก็พอแล้วค่ะGot the neighbors yelling earthquake เอาให้สนั่นจนเพื่อนบ้านตะโกนลั่นว่าแผ่นดินไหว 4.5 when I make the bed shake ฉันทำเตียงสั่นไหวได้ 4.5 ริกเตอร์เลยค่ะ 4.5 ริกเตอร์คือแรงมากนะแรงขนาดนั้นคือแรงแบบแรงไปทั้งรัฐเลยอะสั่นทีก็คือแรงไปทั้งจังหวัดอัน 4.5 ริกเตอร์คือแรงมาก Put it down heavy even though it's lightweight จัดให้หนักถึงแม้ว่าฉันน่ะจะเป็น lightweight เนี่ยเขาหมายถึงว่าตัวเขาว่าเป็นคนตัวเล็กถึงแม้ว่าฉันจะตัวเบาอ่ะจัดให้หนักเลยนะจ๊ะไม่ต้องหยั่ง Yeah we started at midnight เราเริ่มทำกันตอนเที่ยงคืน Go till the sunrise Done at the same time Go till the sunrise และจะจัดยาวกันจนเช้าเลยนะคะ Done at the same time ทำให้เสร็จพร้อมๆกัน But who's counting the time when we got it forBut who's counting the time when we got it for life? แต่ใครจะมามัวนั่งดูเวลากันตอนที่กำลังมันล่ะคะ I know all your favorite spots. ฉันรู้ว่าเธอชอบตรงส่วนไหนบ้าง We could take it from the top. You're such a dream come true, true. Make a bitch wanna hit snooze, ooh. You're such a dream come true, true. เธอเหมือนฝันที่เป็นจริงจริง Make a bitch wanna hit snooze, ooh. ทำให้นางตัวดีอย่างฉันนะไม่อยากจะตื่นเลยนะคะ Snooze เนี่ยก็เป็นปุ่มที่เวลานาฬิกาปลุกมันดังใช่ไหมมันก็จะขึ้น snooze หมายถึงเลื่อนเวลาปลุกก็คือเหมือนว่าถ้าเรากดเลื่อนเวลาปลุกเราแบบอยากนอนต่อไม่อยากจะตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงทำให้นั่งตัวเดียวฉันเนี่ยอยากจะกดปุ่ม snooze ให้นอนหลับไปเรื่อยๆหลับไปเรื่อยๆจะได้เห็นเธอในฝันเพราะว่าเธอแบบชายในฝันฉันเลยอะไรอย่างงี้ Can you stay up all night? Fuck me till the daylight Means I wanna 69 with you.
แปลว่าฉันอะอยากหกเก้ากับเธอยังไงล่ะโอ้เช็ดอ้าวชิบหายแล้วหลุดปากออกไปแล้วMath class วิชาคณิตศาสตร์จ้ะ34-35 Never was good ไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยเออนี่นะคะแปลเพลงนะคะ34-35ของอาลีคนขอมาเยอะมากต่างๆนะคะแล้วเหมือนในตาเนี่ยเข้าไปดูในบทสัมภาษณ์อินเทอร์วิวของเขาคืออาลีอ่ะเขาก็บอกว่าจริงๆเพลงเนี้ยเขาก็แต่งแบบขำๆสนุกๆเขาก็แบบให้อินไซต์ของตัวเองมาบอกว่าจริงๆอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากจะเอาอะไรทั้งคืนทั้งวันอะไรขนาดนั้นแต่เหมือนเขาก็แต่งให้มันเพลงมันสนุกสนานเขาบอกว่าโอ๊ยส่วนตัวฉันน่ะทีเดียวฉันก็สลบเหมือดแล้วเธอเพลงมันแบบแต่งให้มันสนุกๆเฉยๆแต่มันก็น่ารักดีนะคือถึงแม้ว่าเนื้อหามันจะแบบจ่งแจ้งว่าแบบว่าฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็แบบว่าแสดงออกอย่างชัดเจนว่าแบบอยากได้เธออะไรใดๆแต่ว่าเพลงมันก็จะซอฟด้วยแบบด้วยดนตรีหรือว่าชุดด้วยเสียงร้องใดๆไม่ให้มันดูแบบอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่ามันก็จะมีความทะลึ่งทะเลนอะไรอย่างนี้เนาะเออก็น่ารักดีนะคะมีความแบบว่าเอาตัวเลขมาบวกกันใดๆนะคะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็สิ่งที่ขอมาทุกคลิปขอประจำนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ให้กันมาตลอดแล้วก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้กันต่อไปนะคะจะได้มีวิดีโอแปลเพลงต่างๆมาให้ดูกันอีกใครอยากจะให้แปลเพลงไหนคอมเมนต์ด้านล่างบอกได้เลยนะคะเพราะว่าตาเองเนี่ยก็สนุกมากกับการแปลเพลงเนาะเพลงไหนออกใหม่เนื้อเพลงสนุกก็ทำให้ไอตามีความสุขกับการแปลเหมือนกันนะคะก่อนไปอย่าลืมกด subscribe ช่องไอตาแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ตาแปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ so can I get some closure stay right where you are don't come closer if you ever picked it up it's over